สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการทำ YouTube Live ข้อดีของการทำ YouTube Live ก็คือเป็นมิตรกับอุปกรณ์เช่น Smart TV นะฮะดังนั้นขั้นตอนของ YouTube Live ก็จะสรุปสั้นๆดังต่อไปนี้นะฮะเริ่มต้นก็คือให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ YouTube ก่อนแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยเลือกที่ Sign In ทางด้านบนขวามือของเว็บไซต์ต่อจากนั้นก็ให้ล็อกอินเข้าไปหลังจากนั้นให้เลือกทางด้านมุมบนขวามือ Go Live นะ Go Live ตัวนี้แล้วต่อจากนั้นทาง YouTube Studio ก็จะขึ้นหน้าจอมาให้เรากรอกข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องการถ่ายทอดสดและเงื่อนไขต่างๆที่เราจะต้องกรอกให้กับ YouTube Studio นะครับซึ่งเนื้อหาที่กรอกนี้ก็จะเหมือนกับการที่เราต้องการอัปโหลดไฟล์วิดีโอขึ้นไปเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้แตกต่างกันหลังจากนั้นเราจะได้ตัว Streaming Key มาจาก YouTube นะฮะซึ่งหลังจากที่เราได้มาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการ Copy เข้าไปในช่อง Streaming Key ของ OBS Studio นะแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็น YouTube ซึ่งวิดีโอก่อนหน้านี้ก็จะมีเลือกเป็น Facebook Live นะตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็น YouTube ก็เท่านี้เป็นขั้นตอนสั้นๆง่ายๆเพื่อไม่ให้ดูน่าเบื่อนะครับติดตามกันอย่างรวดเร็วสำหรับ YouTube Live อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามทางช่องสาระดีๆไม่มีเบื่อขอบคุณครับ